จะเข้ามาโอ้ยเดียวดื้ออย่าเอาเนี่ยนี่เอามาใส่พริกนี่ใส่โอ้ยโอ้ยจ้ะนี่เจ๊โอ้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 จับเลยวันนี้ผู้ใหญ่ขนมบอกว่านะไม่ใช่คนสุดเหรอไม่เห็นเพลินเหรอเขาบอกมันผิดอะไรนางมันทายมาทางนาขนาดเห็นสู้คือเราการไม่เป็นไรมันเห็นสู้เหรอมันเห็นมันกูเห็นแล้วมันก็ได้นักเลยก็มาเล่นมาต่อดีมึงก็คงได้ดีมันถึงมันก็คือมันนุ่นเองเขาได้ขนมเขายังนักกับเขาเฮ้ยบนกองแดงมาเอาถึงมาอันนี้ไป왜 비디오 왜 묶어? 여기 여기